วันที่1มื้อนี้ก็พาปลาได้ทำพามาเบิ่งน้ำตกตาดโตนบ่ได้หวดนี่เลยนี่คือน้ำตกตาดโตนบ่ได้หวดละนี่ผู้ค้าตั้งชื่อเอาไว้ง่ายบรรยากาศมื้อนี้วันที่1เลยพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งน้ำตกตาดโตนเนาะพาถ่ายตอนมึงนะถ่ายตอนมึงนะถ่ายตอนที่นี่ก็ตอนกลับตอนไปบ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายตอนกลับเองบ่ได้ปีนเท่าไรหรอกเขาฮะประมาณนี่กะเจ้ามาท่องเที่ยวเนาะไปประมาณ50 เมตรเลยเดินไปมายังเขาต้องมาเดินพยานเลยเจ้ามาเที่ยวเลยนะมาพระเจ้ามาจากบ้านใดก็พระลุงมาจากบ้านใดนี่มาบ้านใดมาจากบ้านใดชิงเจ้ากาฬสินธุ์ผู้โว้มาไก่เนาะกลับคืนไปอีกแล้วโน่นไปดูน้ำตกโน่นอย่าเล่นนะน้ำตกสุดท้ายนะมีตำนานด้วยผู้ว่าผู้สาวโดนหน้าผาตาย2 คนในบ้านผู้สาวโดนหน้าผาตายน้ำตกสุดท้ายเด้อพระเจ้ามาจากกาฬสินธุ์พี่น้องเลยกำลังไปน้องหลายเมื่อกี้นี่ฮะมาจากอำเภอพันนาโอ้อุ้มลูกถูกหลานมาขนาดอุ้มลูกถูกหลานมาขนาดพี่น้องเลยนี่จะพาเบิ่งน้ำตกตาดโตนดูบ้านในหัวนี่แหละตั้งชื่อใหม่คนเนาะผู้ข้าเบิ่งแล้วมันเป็นน้ำตกตาดโตนนี่บรรยากาศน้ำโพโตนหน้าผาเป็นพักเป็นช่องพี่น้องบรรยากาศน้ำโตนพระเจ้าก็มาถ่าย YouTube คนเดียวได้พระเจ้าก็ได้มาทางกาฬสินธุ์ก็มาอยู่5 คนเนาะมากับลูกกับเต้าพ่อมผู้ข้ากับมากับลูกคือเดียวมาลูกสาวคือเดียวผู้ข้าก็มาเดินกันนั่งนี่บรรยากาศก็บ่ฮ้อนบ่เย็นปานใดพี่น้องพอดีบรรยากาศนี่ก็มาเที่ยวน้ำตกตาดโตนบ่ได้หวดตำบลจำเพ็ญอำเภอเตางอยนะพี่น้องข้าป่านความไปตั้งซื้อใหม่เพิ่งเนาะใครมาขึ้นในหวดนะมาในเขตอุทยานเขตแล้วมันน้ำโตนน้ำตกอันนี้น้ำตกตาดโตนไม่ใช่น้ำโตนแล้วน้ำตกตาดโตนมันก็เรื่องน้ำตกตาดโตนแบบนี้ค่ะโตนจะพุ่นหรือวันนี้โตนมานี่ไล่เรื่องพุ่นเนาะบรรยากาศก็คักเย็นนะมามองนี่ห่มถึงห่มลื่นมองเนี่ยวันนี้ผู้ข้าสิพาลุงผู้ข้าไปเที่ยวก็ได้บ้านไปทางบ้านกวนบุญพี่น้องไปกวนบุญไปลงทางไปงูเนาะพี่น้องไปว่ากวนบุญไปว่ากวนบุญทางกสิกัดเนาะนี่คือมันจะตาดโตนมาในหัวเจ้าก็น้ำตกมันมีป้ายอยู่ทางใต้ผู้ข้าครับเบิ่งแล้วสัญลักษณ์แล้วมันเป็นน้ำตกตาโตนเนาะตั้งชื่อน้ำตกตาโตนใครยังมาเทียบมาชมก็เป็นตะมาอยู่พี่น้องลายม่องลายที่อยู่นะลายที่แล้วก็ลายม่องน้ำสวยความสวยงามในบ้านเฮือกเขาเป็นจำเพ็ญอำเภอตะโงพี่น้องในสภาพที่พอสัมนี่